เรื่องนี้อยู่ในจักรวาลเดียวกับเรื่องสิ่งที่พวกเราเจอในห้องทดลองลับของรัฐบาลผมใส่ทุกอย่างไว้ในเพลย์ลิสต์แล้วลิงก์ด้านล่างนะครับผมมองเห็นอนาคตแต่เมื่อคืนผมดันเห็นตัวเองกลายเป็นอาหารเย็นของอะไรบางอย่างเสียงดิวเลอร์ดังขึ้นชัดเจนเฮ้ยวางชิปได้แล้วผมหยิบชิปขึ้นมาวางลงที่ต่ำอย่างมั่นใจดิวเลอร์ในบ่อนคาสิโนจับถ้วยด้วยมือสองมือข้อมือเขาหมุนเบาๆเสียงลูกเต๋ากระทบกันเป็นจังหวะก่อนที่จะวางลงบนโต๊ะเขาเอียงถ้วยเล็กน้อยราวกับจงใจจะยืดเวลาให้ทุกสายตาจับจ้องลูกเต๋าข้างในค่อยๆกลิ้งช้าๆเสียงดังแกรกๆดังในความเงียบแล้วถ้วยก็เปิดออกอย่างเชื่องช้าออกสูงเสียงดังเฮรอบโต๊ะขณะที่ผมก็ได้แค่ยิ้มจืดๆและแล้วภาพตรงหน้าและเสียงรอบตัวมันก็ค่อยๆละลายเมื่อถูกลบออกไปทีละชั้นก่อนที่จะประกอบกันใหม่ในช่วงเวลาก่อนที่ผมจะวางชิปเสียงเดิมดังขึ้นอีกครั้งหนึ่งเฮ้ยรีบวางชิปได้แล้วคราวนี้ผมเลื่อนชิปไปวางที่สูงพร้อมกับยิ้มมุมปากภาพเดิมซ้ำกลับมาถ้วยเปิดออกสูงผมกวาดชิปเข้ามาอย่างใจเย็นเหมือนผู้ชนะที่รู้ผลตั้งแต่ก่อนเกมจะเริ่มผมชื่อลูคัสดากาผมมีความสามารถในการมองเห็นอนาคตได้มันเหมือนภาพสะท้อนในน้ำที่สั่นไหวเห็นแวบหนึ่งแล้วมันก็เลือนหายเหลือเพียงเศษชิ้นส่วนให้ผมต่อกันเอาเองมันไม่ได้ยาวนานนักหรอกบางครั้งก็แค่ไม่กี่วินาทีบางครั้งก็ยาวนานไปถึงหลายนาทีล่วงหน้าซึ่งผมเองก็ไม่เคยแน่ใจว่าอะไรเป็นตัวกำหนดแต่เท่านี้มันก็มากพอให้ผมโกยเงินจากคาสิโนได้เป็นกอบเป็นกำจนไม่ต้องลำบากทำงานอยู่ดีๆกาดตัวใหญ่ในบ่อนมันก็วางมือลงบนไหล่ผมบีบแน่นพอให้รู้ว่านี่ไม่ใช่แค่การทักทายเฮ้ยแกดวงดีเกินไปหน่อยไหมชนะรวดเดียวตั้ง30 ตาแล้วผมถอนหายใจยิ้มที่มุมปากสงสัยวันนี้ผมจะสนุกไปหน่อยมันคงไม่ค่อยเนียนสงสัยต้องหาที่อยู่ใหม่อีกซะแล้วผมส่งยิ้มให้กากคนนั้นก่อนที่จะลุกขึ้นอย่างไม่เรียบร้อนเหมือนคนที่กำลังจะเดินไปสูบบุหรี่แต่ในหัวผมตอนนี้กำลังซ้อนภาพอนาคตสั้นๆทีละเสี้ยววินาทีร่างของผมตอนนี้เคลื่อนที่ไปตามเส้นทางที่ผมมองเห็นก้าวอ้อมโต๊ะหลบมือที่อ้อมมาคว้าคอเสื้อก่อนที่มันจะเหวี่ยงมาถึงใช้เก้าอี้และผู้เล่นเป็นฉากบังมุมมองแล้วเฉื่อยระยะให้กาดพุ่งไปจับอากาศแทนตัวผมทุกการเคลื่อนไหวมันถูกผมกำหนดไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วพวกเขาจะขยับและสุดท้ายก็มีเพียงผมที่เลื่อนลอยตัวออกมาราวกับว่าพวกเขากำลังไล่ตามแค่เงาผมเดินออกไปนอกบอลอย่างชิวๆลมหายใจพ่นไออากาศเย็นแต่ยังไม่ทันที่ผมจะได้ยิ้มเต็มที่ความเจ็บแปลบก็แล่นขึ้นมาที่คอลูกดอกยาสลบมันปักอยู่ตรงนั้นภาพตรงหน้าของผมก็ค่อยละลายก่อนจะย้อนกลับไปยังช่วงที่ดีลเลอร์กำลังเร่งให้ผมวางชิปเฮ้ยรีบวางชิปได้แล้วผมเริ่มบ่นพึมพำคราวนี้ถึงขั้นใช้ลูกดอกยาสลบเลยเหรอใช่ครับภาพเมื่อกี้คือภาพที่ผมเห็นในอนาคตผมหันไปทางกาดที่กำลังเดินฝ่าฝูงชนเข้ามาผมเปลี่ยนแผนค่อยๆเดินอ้อมไปทางประตูหลังออกไปสู่ตรอกที่เต็มไปด้วยกลิ่นอับชื้นและควันบุหรี่และที่นั่นผมเจอชายผิวซีดดวงตาสีแดงก่ำยืนพิงกำแพงเสียดยิ้มจนเห็นฟันแหลมคมเจอตัวแล้วเสียงทุ้มต่ำของมันเหมือนก้องมาจากที่ลึกกว่าโลกนี้ผมพึมพำกับตัวเองเสียงกวนๆในหัวผสมกับความหงุดหงิดบนความคันไม้คันมือคราวนี้อะไรอีกวะเอาวะต้องสั่งสอนให้รู้เรื่องผมตั้งใจดึงพลังขึ้นมาเหมือนกดสวิตช์ในหัวให้ภาพในอนาคตมันไหลเข้ามาในทันทีแต่
ภาพที่ถาโถมเข้ามา เลือดสาดเปื้อนผนัง ร่างของผมนอนกอง แขนขาบิดผิดรูป และดวงตาสีแดงของมัน ก้มลงใกล้ พอให้ผมได้ยินเสียงลมหายใจเย็นเยียบ ก่อนเขี้ยวแหลมจะฝังลงที่คอ และทุกอย่างก็ละลายกลับมาถึงตอนที่เขาพูดว่า เจอตัวแล้ว ผมเผลอยกมือแตะที่ต้นคอโดยไม่รู้ตัว ความเย็นแปลกๆมันซึมเข้ามาที่ผิวหนัง เหมือนจะมีรอยเขี้ยวฝังอยู่ ความรู้สึกเมื่อสักครู่มันไม่ใช่ภาพลวงตา มันชัดเจนเกินไป หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกวินาที จนผมต้องถอยไป1 ก้าว จ้องไปหน้าซีดขาวและดวงตาแดงก่ำของมัน ภาพตรงหน้ามันทำให้ผมนึกถึงหนังเก่าๆเกรด B แนวผีดูดเลือด ที่พระเอกมักตายตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรก ในหัวผมวิ่งหาทางสู้ แต่พอหลับตาและดึงภาพในอนาคตออกมา ทุกภาพทุกเส้นทางล้วนลงเอยเหมือนกัน ร่างผมที่นอนลงกองกับพื้น แขนขาบิดเบี้ยวผิดรูป ดวงตาเบิกโพลงเหมือนเพิ่งนึกได้ว่าลืมปิดเตาแก๊สที่บ้าน ไม่มีแม้แต่ทางรอดแม้แต่กอกเกี่ยว และเสียงมันก็ดังขึ้น สุภาพอย่างประหลาด แต่กลับกดดันเหมือนคมมีดที่ว่างอยู่บนต้นคอ ไม่ต้องพยายามสู้หรอก ถ้าข่าวลือนั้นเป็นจริง คุณคงรู้แล้วว่า ยังไงก็ตาม คุณไม่มีทางชนะผมหรอก ผมกัดฟันถามแกต้องการอะไร เงิน หรือแกเป็นกาดของบ่อนนี้ มันไม่ตอบ เพียงสยะยิ้ม เผยเขี้ยวแหลมคมแวววับในแสงสลัวๆมันขาวซะจน ผมนึกถึงโฆษณายาสีฟันที่มีเสียงประกอบว่า ยิ้มมั่นใจใครๆก็หลง แล้วระหว่างที่ผมกำลังชื่นชมกับฟันขาวของมัน มันก็หยิบผ้าที่ชุ่มของเหลวกลิ่นฉุนจากเสื้อคลุม ผมได้แต่หวังว่า มันจะไม่ใช่น้ำหอมในตลาดนัด เพราะผมน่าจะอยากตายเพราะคมเขี้ยว ไม่ใช่เพราะกลิ่น ผมพึมพำแต่ยังไม่ทันที่จะหายใจลึก ผ้ามันก็บิดจมูกผม โลกทั้งใบหมุนคว้าง ก่อนที่ความมืด มันจะกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่าง ผมค่อยๆลืมตาขึ้นมา เจอเพดานโลหะสีหม่นกับแสงไฟฟลูออเรสเซนต์ที่สั่นเป็นจังหวะ ร่างมันหนักมาโดนถ่วงด้วยตะกั่ว ขยับนิดเดียว ผมก็รู้สึกถึงโซ่เย็นๆที่ล็อกอยู่กับข้อเท้า ภาพเมื่อคืนมันยังติดตา ผิวซีดๆดวงตาสีเลือด เขี้ยวแหลมคมที่พุ่งเข้ามาที่คอ ผมยังรู้สึกได้ถึงความเย็นของมันอยู่บนต้นคออยู่เลย แล้วเสียงผู้หญิงก็ดังขึ้นจากมุมห้อง คุณคือลูคัสดากาผมเงยหน้าขึ้น เจอเธอในชุดสูทดำสนิท ตราสัญลักษณ์ประหลาดที่อกซ้าย ฉัน ดร. มิล่า หัวหน้าหน่วยดิสตริก17 ผมเลิกคิ้วดิสตริก17 มันฟังดูเหมือนหนังดิสโทเปียที่ไม่มีภาค2 เธอไม่ได้หัวเราะกับมุกผมด้วยซ้ำ เราคือหน่วยงานของรัฐบาลที่จัดการเรื่องเหนือธรรมชาติ พวกแวมไพร์มนุษย์หมาป่า หรือว่าสิ่งที่คุณเจอเมื่อคืน ใช่ พวกเรากำลังไล่ตามมันอยู่ ผมยักไหล่ แล้วไง ผมแค่โชคร้ายเดินไปเจอมันไม่ใช่เหรอ มันไม่ใช่แค่นั้น เธอพูดพลางเลื่อนแฟ้มหนาๆเข้ามาในช่องกรง คุณมีความสามารถในการมองเห็นอนาคต เราอยากให้คุณมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมภาคสนามของเรา และคอยชี้นำการเคลื่อนไหววางแผนเพื่อให้ทีมของเราอยู่รอด ผมหลุดหัวเราะสั้นๆ โอ้ ผมเชื่อคุณนะหลังจากเรื่องเมื่อคืน แต่ให้ผมเข้าทีมเนี่ยนะ ผมไม่ใช่พระเอกในหนังล่าแวมไพร์นะคุณ เธอเดินเข้ามาใกล้
เสียงส้นสูงกระทบพื้นโลหะดัง บางทีคุณอาจคิดว่าตัวเองไม่ใช่พระเอก งั้นบางทีคุณอาจจะอยากเป็นตัวประกอบที่ตายตั้งแต่ฉากแรกแทนหรือไง ผมยักไหล มันก็ฟังดูเป็นงานที่ใช้เวลาน้อยดีนะ เธอยิ้มเย็นเยียบโน้มตัวลงเล็กน้อยพ่อหนุ่ม งั้นลองมองดูอนาคตหน่อย ลองดูซิว่า ฉันเป็นตัวอะไร ผมลังเลแค่เสี้ยววิ ก่อนที่จะกระตุกสมาธิเรียกภาพในอนาคตออกมา แล้วผมก็แทบอยากจะกรีดสมองตัวเองที่นั่นที ภาพนั้นมันไม่ใช่คน มันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะอยู่บนโลกนี้ รูปร่างบิดเบี้ยว ขยับช้าเหมือนภาพฝันร้าย แต่ไอ้ดวงตานั้น มันกลับจ้องมาที่ผม เหมือนมันรู้ว่าผมกำลังแอบมองมันอยู่ ผมสะดุ้งถอยชนกำแพงหัวใจเต้นรัว ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมฉี่แตกตั้งแต่ตอนไหน ผมหอบหายใจแรงเหงื่อซึมมาตามไรผม เหมือนเพิ่งโดนจับโยนลงน้ำแข็ง ความรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างจากภาพนั้น มันจะติดตาอยู่ในกระโหลก มันไม่ยอมออกไป มิล่าเอ็นตัวถอยหลัง ยิ้มเย็นราวกับว่ารู้ว่าผมเพิ่งเห็นอะไร งั้นก็ฉันก็ถือว่า แปลว่าตกลงนะ ผมอ้าปากจะเถียง แต่เสียงลูกกลัดติดอยู่ในลำคอเหลือแค่พยักหน้าตามอย่างโง่ๆเธอหมุนตัวออกไป เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นโลหะเป็นจังหวะเย็นเยียบก่อนที่จะหยุดที่หน้าประตูเหล็กอ้อเธอหันมาเล็กน้อย วันนี้น่ะงดน้ำงดอาหารไป1 วันนะ ผมก็หมวดคิ้ว ฮะ ทำไมอ่ะดรมิล่าสยะยิ้ม ก็เพราะเมื่อกี้ ตอนที่คุณมองอนาคต คุณแอบมองนมฉันใช่ไหม ประตูเหล็กปิดเสียงดังปัง เสียงสะท้อนวนไปทั่วห้องสี่เหลี่ยมอันเย็นเฉียบ ผมนั่งนิ่งอยู่บนพื้นเย็นๆ จนกระดูกหลังชา ความเงียบมันกดทับเหมือนบีบให้หัวใจหยุดเต้น ภาพเมื่อกี้มันยังติดตา ถ้าไอ้สิ่งนั้นมันเรียกว่านม ผมสาบานเลยว่า ผมยอมไม่มีแฟนไปตลอดชีวิตมันจะดีกว่า ผมกลืนน้ำลายฝืดๆ แต่ความรู้สึกคอแห้งกลับเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจ้องผมอยู่ในเงามืด พร้อมกับเสียงตะโกนในหัว ไอ้ลูคัส เอ็งตายแน่20 ชั่วโมงถัดมาหรือมากกว่านั้น ผมเริ่มแยกไม่ออกแล้ว ห้องเย็นเหมือนมีใครเอาชีวิตผมไปแช่แข็งไว้ ผมเงียบจนหูอื้อจู่ๆอากาศตรงหน้ามันก็ยวบลงเหมือนผิวน้ำที่ถูกปลายนิ้วจิ้ม หิวไหม หรือจะได้หมดทรมานตามกฎของยายเจ๊หัวหน้านั้นต่ออีกสักวันหนึ่ง เสียงผู้หญิงดังขึ้นข้างหูทั้งที่ต่อหน้าผมมันมีแค่กำแพงโลหะผมหันพลับ เงาดำค่อยๆรวมตัวกันเป็นรูปร่างคน ก่อนสีผิว เส้นผม และรายละเอียดบนหน้า มันไล่ทับลงมา กลับมาทีละชิ้น จนกลายเป็นผู้หญิงสวยลึกลับยืนอยู่ตรงหน้า สยองพอใช้ได้ใช่ไหม เธอยักคิ้วนิดนึง เช่นทันนะ ทีมภาคสนามของ District 17 เธอสไลด์ขวดน้ำกับกล่องอาหารกล่องลอดช่องกรงออกมาอย่าฟ้องดรมิลล่าว่าฉันแหกกฎนะ ไม่งั้น เธองดอากาศให้ฉันหายใจแน่นอน ขอบใจ มันเป็นมือหรูที่สุดในชีวิตนักโทษเลย ผมรับน้ำมือสั่นกว่าที่คิด ใจยังเต้นไม่เข้าที่ จากทริกก็หายตัวโผล่ออกมาฮานากอนขำ
ไอ้ผีที่บ่นเมื่อคืนเนี่ยมันยังทำสะดุ้งไม่เท่านี้เหรอมีเสียงพึมพำแผ่วๆจากมุมมืดอีกฝั่งหนึ่ง1 2 3เคี้ยว15 ครั้งน้ำ3 จิบ4 วินาทีพักหายใจผมสะดุ้งอีกดอกหันไปเห็นชายร่างเล็กนั่งยองๆพิงผนังจะจดจ่อที่พื้นเหมือนกำลังอ่านคำสั่งจากอากาศอ๋อนั่นเรนนะฮานะบุยคางเขาชอบคุยกับตัวเองเรื่องลมหายใจแล้วก็นับจังหวะเดินอะไรสักอย่างอย่าไปสนใจเขาเลยเรนมองหน้าขึ้นมามองนิดเดียวแล้วก็พึมพำต่อลูคัสเหรอโอเคช้าไปแค่2 จังหวะเสียงประตูเหล็กไหลครืดผมขดไหลอัตโนมัติชายร่างสูงผิวซีดก้าวเข้ามาดวงตานิ่งจนผมคันเท้าจะวิ่งหนีเมื่อคืนแกเป็นคนเมื่อคืนนี่นาผมหลุดพูดเองก่อนที่สมองจะสั่งเบรกเขาค้อมศีรษะลงนิดนึงริกน้ำเสียงสุภาพเกินกว่าหน้าตาเรื่องผ้ามันจำเป็นนะฉันขอโทษช่างเถอะถ้าไม่ใช่ยาสลบกลิ่นสลบก็ได้ผมพึมพำหันเท้าเอวมองมาทางผมสรุปนะกินดื่มเอาแรงไว้ก่อนแล้วจำหน้าเราให้ขึ้นใจเพราะพวกเราเลือกเธอเข้าทีมไปแล้วผมกระพริบตาทียังช็อกจากการโชว์ตัวเมื่อสักครู่ไม่หายเดี๋ยวก่อนผมยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นใครนอกจากไอ้นายผ้าเช็ดหน้านี่ฮานะชี้ทีละคนฉันฮานะฉันล่องหนได้และนั่นเรนเขาไม่ค่อยคุยกับคนเท่าไหร่แต่เขาคุยกับตัวเองเก่งมากแล้วนั่นก็ริกเขาเป็นแวมไพร์นะผมกลืนน้ำลมหายใจเริ่มกลับมาเต้นตรงจังหวะโอเคตอนนี้ผมรู้ชื่อแล้วที่เหลือค่อยว่ากันขอแค่ไม่มีใครอยู่ๆก็โผล่มาจากอากาศใสๆตรงหน้าผมอีกสัก10 นาทีจะเป็นพระคุณมากฮานะยิ้มเจ้าเล่ห์ไม่สัญญาแล้วก็ค่อยๆจางหายไปครึ่งตัวให้ผมสะดุ้งอีกรอบหนึ่งก่อนค่อยๆจะกลับมาเต็มๆเหมือนตั้งใจแกล้งผมยกขวดน้ำขึ้นดื่มช้าๆตามจังหวะที่ไอ้คนคุยกับเวลาพึมพำไว้ผมยังไม่ไว้ใจใครแต่ยอมรับว่าตอนนี้ผมไม่อยากอยู่ที่นี่คนเดียวจริงๆทีมผมนะมันไม่มีใครเข้าข่ายคำว่าปกติสักคนใช่ผมกำลังพูดถึงพวกคุณที่ต้องทำใจเชื่อก่อนแล้วค่อยถามว่าเดี๋ยวพวกนี้มันคนจริงๆใช่ไหมผมเริ่มอธิบายให้พวกคุณฟังดีกว่าเริ่มที่เรนร่างกายเขามันเหมือนดินน้ำมันผสมสเตียรอยด์ใส่คำสั่งอะไรเข้าไปมันก็เปลี่ยนสัดส่วนตามนั้นจะยืดให้สูงขึ้นจนขอบประตูหรือตัวบวมเป็นอสูรกล้ามขึ้นทีละปุ่มหรือสลับเพศกลางควันไอ้หมอนี่มันทำได้หมดแต่ในสายตาผมมันก็จะเป็นแค่ไอ้ติงตองที่ชอบพูดกับตัวเองหรือไม่ก็ผนังถัดมาริกแวมไพร์ของแท้เลยสูตรดั้งเดิมไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาลโดนแดดไม่ได้ใส่ SPF 9,999 มันก็ไม่ช่วยผลลัพธ์ก็คือปณวิธีของผมได้รับงานแต่ตอนกะกลางคืนและสุดท้ายฮานะเธอเป็นผู้หญิงล่องขนได้เนียนกริบแต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดอยู่เล็กน้อยคือเธอล่องขนได้แค่ร่างกายเสื้อผ้าที่เธอสวมมันไม่ได้ร่วมวงด้วยเธอก็เลยแก้ปัญหาด้วยวิธีตรงไปตรงมาก็แค่ไม่ต้องใส่อะไรตอนทำงานผลก็คือผมก็ต้องฝึกสมองให้มองไปที่รองเท้าแล้วก็เงาบนพื้นแทนใบหน้าช่วงแรกๆองค์กรจะผมยัดใส่คอร์สพื้นฐานยาวเป็นหางว่าวผมต้องฝึกยิงให้โดนลมให้ไวเงียบให้เป็นหายใจให้ถูกจังหวะห้องซ้อมของ District 17มันเปลี่ยนผังได้
เหมือนเกมเขาวงกตต่อให้คุณหันหลังกลับไปครึ่งวินาทีทุกอย่างก็ไม่เหมือนเดิมแล้วผมใช้พลังในการเห็นอนาคตสั้นๆจากที่เคยเป็นแค่แสงแฟลชวาบๆตอนนี้มันเริ่มเย็บต่อกันภาพที่ได้แต่ละเสี้ยววินาทีพอให้ผมปักหมุดหาทางรอดไว้ล่วงหน้าปวดหัวบ้างเลือดกำเดาไหลออกบ้างแต่มันก็คุ้มค่าภารกิจแรกของผมในฐานะภาคสนามของ District 17พวกเราได้คำสั่งมาชัดๆ2 คำให้จับตายเป้าหมายเป็นสิ่งที่ชาวบ้านแถวนั้นเรียกว่าคาเพเทียนหรือเรียกกันว่าบุนคาโตรูดินโครูเอาเป็นว่ามันอ่านยากแต่มันแปลว่าคุกกินแห่งป่าลึกพิกัดหุบเขาเวเลียนะสักที่หนึ่งนั่นแหละเวลาปฏิบัติการเที่ยงคืนถึงตี 4ในวันนั้นป่ากลืนเสียงเมืองหมดสิ้นเหลือแค่ไอเย็นจัดหมอกต่ำและกลิ่นฝนชื้นที่ทำให้ไฟฉายเหมือนไร้ประโยชน์ผมเดินนำในระยะครึ่งก้าวไม่ใช่เพราะว่าผมได้เก่งที่สุดแต่เพราะว่าต้องให้ดวงตาผมดูข้างหน้าให้พอก่อนที่โลกความจริงมันจะตามมาแฟลชแรกแวบเข้ามาในหัวผมเห็นเงาดำพุ่งมาทางซ้ายกล่องกระแทกเลือดกระเซ็นลงดินก้มผมกระซิบทีมทั้งทีมก้มพร้อมกันกล่องสนิมโผล่จากชั้นวางเก่าที่ซ่อนไว้กลางป่าอย่าไปถามว่ามันมาจากไหนผมก็ไม่รู้ป่านนี้มันไม่ค่อยปกติไอ้กล่องนั้นมันผ่านหัวเราไปในเสี้ยววินาทีแพนซี่ผมพูดเบาๆไม่กี่คำตามที่ซ้อมมาเรนขยายร่างล็อกหนวดนั้นไว้ริกตะโคนฮันนะลอกปากมันให้เปิดไม่กี่คำทุกคนขยับเข้าตามตำแหน่งอย่างเงียบสนิทยกเว้นเสียงหัวใจนอกอกผมที่ดังกว่าที่อยากจะให้มันดังเสียงกรอบแกรบลากผ่านรากไม้แต่ไม่ใช่รากไม้ที่ขยับเสียงนั้นกำลังตะกุยดินเข้ามาฮันนาวูบหายไปจากนอกกรอบตาเหลือแค่ไอเย็นวาบและเงาเบลอบนพื้นเรนหายใจลึกไหล่กว้างขึ้นแขนขาเหยียดยาวกรงเล็บงอกเส้นเอ็นเด้งใต้ผิวเหมือนเขากำลังสวมชุดสัตว์ประหลาดจากโรงงานนรกส่วนริกก้มตัวต่ำจนเงาเกินเขาไปกับตะไคร้หินมันโผล่มาตรงหน้าเหมือนเลื่อนม่านมันไม่ใช่สัตว์ในโลกนี้เมือกสีเทาดำเคลือบแผ่นผิวเหมือนน้ำมันล้นหนวดอ้วนยาวครึ่งโหลห้อยลงมาจากท้องลู่ไหวไปตามลมหายใจของพวกเราแต่ละเส้นมีหนวดย้อยเล็กๆเป็นเรียงเกลียวและปากของมันคือวงแหวนคิ้วนับร้อยซ้อนกันอีก3 ชั้นเหมือนสว่านที่สร้างมาเพื่อเจาะเนื้อสดมันชะงักไปครึ่งจังหวะเหมือนมันดมเราจากนั้นโลกก็แตกไปทางซ้ายผมปล่อยเสียงทันทีที่เพรสต่อมาพุ่งเข้ามาเรนแผ่ตัวร้องโคกพุ่งใส่เขาหนวด2 เส้นกระแทกซี่โครงเขาจนสะท้านแต่เรนในร่างยักษ์กอดรัดเอวมันไว้ตะปบหนวดเส้นที่ฟาดมันแล้วบิดเสียงกระดูกหรืออะไรก็ตามที่อยู่ในตัวมันเคลื่อนกรอบแบกที่ซ้อมในโรงยิมไม่มีวันให้พังขวาด้านบนริกระเบิดความเร็วเขาหายไปจากตำแหน่งเดิมแล้วปรากฏที่ข้างลำตัวสัตว์หนวดเส้นที่ฟาดลงมาโดนเพียงปลายเสื้อคลุมเขี้ยวของริกฝังเข้าที่โคนหนวดในบริเวณที่ไม่มีเมือกแข็งป้องกันเขาดึงกัดแล้วก็บิดหนวดขาดผวาเสียงมันกรีดต่ำเหมือนโลหะเสียดสีกันมันตอบสนองด้วยความเร็วผิดมนุษย์หนวดอีกเส้นไม่สิอีก4 เส้นพุ่งเข้ามาปักเรนลงที่พื้นยักษ์ของเราถูกตรึงเรนคำรามพยายามงัดขึ้นแต่น้ำย้อนกระปักลดลงรอให้มันเปิดปากผมกระซิบกับอากาศปึกก้อนกรวด3 เม็ดกระแทกเข้าที่จุดเดิมบนหัวไม่มีใครเห็นฮานะแต่ผลคือมันหันขึ้นไปปากวงแหวนอ้า
เหมือนดอกไม้กินคน เผยให้เห็นเขี้ยวเรียงกันเป็นวงสวย ถ้าคุณชอบของสยองสยองนั่นนะ มันพ่นของเหลวข้นจากคอ มันคือกรดย้อนกระทบก้อนหินเกิดไอขาวฮานะด่าพึมพำจากที่ว่าง โถ่เอ้ย แล้วก็ถลายหายไปอีกทาง ผมแฟลชเห็นริกโดนกรด เสื้อควันขึ้น มือร้อนแสบ ภาพสลับ รีบหมุนหลบเข้ามาด้านใน30องศารอด ริก ขวาด้านใน30ผมตะโกนสั้น เขาปรับไทม์ทันที ร่างเขาแวบหายไปในเงาต้นสน แล้วก็โผล่ที่คอด้านในของมัน ปลายนิ้วที่ยาวผิดคนแทงเข้าไปใต้แผ่นเมือกมันเขารู้ว่าอะไรอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เกิดมา ดึงอีกดิ้งผมเห็นหนวดอีก2 เส้นและ 3ที่มูลเข้ามาตามสัญชาตญาณเรียงขืนตัวขึ้นมากรอบเสียงหนวดเส้นหนึ่งของมันหักกลาง ขณะที่อีกเส้นรัดต้นแขนของเขาจนผิวแตก เขาก็ยอมให้มันแลกกับมุมให้ฮานะ1 2จังหวะนี้แหละฮานะโผล่มาเสี้ยววินาทีใบมีดบังเฉียบแทงเขาบังมันเป็นบังเล็กๆที่ฐานวงปากวงแรก จุดที่ผมเพิ่งจะเห็นภาพหนึ่งเมื่อสักครู่ เธอฟันเฉียงแล้วก็เก็บตัวหายไปเหมือนผ้าคลุมที่กลืนแสง เลือดสีดำพุ่ง แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่เลือด มันคือของเหลวที่มีกลิ่นสนิมกับเกลือทะเลรวมกัน ไอจากมันทำให้ตาแสบมุนคาโรดุนดี้สะบัด ปากวงแหวนหุบลงควบ หนวดพุ่งสว่านเป็นพายุผมเห็นภาพในอนาคตซ้อนกันรัวถี่จนเหมือนโลกวิดีโอเฟรมกับพริบ ผมตะโกนช้าไป1 จังหวะหนวดมันฉอกเข้าที่หัวเรน ผมเรียกผิดด้านริดโดนกรีดที่ชายโครงฮานะก้าวพลาดแล้วเธอก็เลื่อนหายวับแล้วไม่กลับมาอีกเลย ตามอยู่กับเสียงผมบังคับลมหายใจ4เข้า2กลั้น4ออก1เว้น ให้ภาพนิ่งขึ้น แล้วก็เย็บทางรอดขึ้นมาเส้นหนึ่งเล็กพอดีคนเดียวที่เดินข้ามขอบมีดหลังจากที่ผมประมวลภาพทางรอดทั้งหมดของเรา เรนตายใจมันดันซ้าย3เรนคำรามอัดไหล่ซ้ายเข้าที่เอวมันผลักให้ปากกล้าหันไปทางริกลัวข้างในวงคอวงที่2ริกพุ่งเข้ามาในวงคอวงที่2ของมันเสียบนิ้วเข้าไปที่ช่องที่ฮานะบั้งไว้แล้วเขาก็กัดล็อกแล้วก็บิดสิ่งเป็นพลาสติกแข็งถูกหักฮานะขวาล่างแทงไว้ท่อนั้นเลยรับทราบเสียงเธอดังมาจากอากาศเธอโผล่มาแค่ข้อมือกับคมมีดที่เฉียววับแล้วก็หายไปมีแต่เลือดสีดำพุ่งมาจากใต้คอสัตว์ร้ายตัวนั้นมันเงียบลงภายในเสี้ยววินาทีจากนั้นหนวดที่เหลือหวดกวาดป่าจนยากเป็นล้มเป็นวงมันสาวหนวดขึ้นสูง2 เส้นก่อนที่จะฟาดลงหวังจะสับให้แหลกผมเห็นภาพว่าถ้าเรนหลบผิดหนวดนั้นมันจะบดกะโหลกเขาพอดีเรนนิ่งรับยักษ์ของเราตั้งแขนรับเต็มแรงหนามย้อนจิกแขนเขาเลือดไหลพรวดแต่เลนไม่ถลายเขายันไว้ให้มุมโจมตีเปิดโล่งเพียงวินาทีเดียวซึ่งนั่นมันก็มากพอแล้วจัดการมันให้จบผมกดเสียงริกพุ่งเข้าไปในวงปากมันเหมือนเงากระสุนเขี้ยวของเขาไม่ใช่เพื่อดูดเลือดคืนนี้เพื่อขัดฟันเลื่อยของมันเขาเข้าไปใกล้พอที่จะฝังเขี้ยวลงในเนื้อวงในแล้วก็บิดทั้งหัวเสียงเขี้ยววงแหวนของมันแตกกระจายเป็นเสียงฮานะตามซ้ำจากด้านล่างขึ้นข้างบนแทงเข้าไปตรงท่อประสาทมันคือผมก็ไม่มีชื่อเรียกที่ดีกว่านี้นะแต่มันอยู่ใต้ฐานปากจุดที่ทำให้หนวดทุกเส้นชะงักพร้อมกันเหมือนสวิตช์ถูกดับเรนโถมไหล่เข้าใส่ครั้งสุดท้าย
กระแทกให้ไอ้ร่างนั้นมันพลิกหงาย ตึ้งมันล้มลงกับพื้นดินชื้นโลกหยุดครึ่งวินาที ก่อนที่มันจะเริ่มชักเหมือนไฟช็อตหนวดสะบัดไร้ทิศทางลมหายใจเหือดหันหน้าถอยออกมาหอบแรง ผมหยิบแฟลชขึ้นมาจากเอวคว้างไว้ที่กลางตัวมัน แสงแดงสาดเบือกให้เด่นชัดริกถอย2 ก้าวลิ้นเลือดดำออกจากเขี้ยวอย่างสุภาพ อย่าคิดว่าภาพสวย จริงๆ มันก็ไม่ค่อยได้สวยเท่าไหร่ ผมเหลือบดูภาพในอนาคตอีกครั้งหนึ่ง ทุกอย่างว่างเปล่า เงียบสงัด ไม่มีเงาเคลื่อนไหวจากมันอีกแล้ว เคลียร์ ผมบอกสั้น เรนสุดนั่งลง หัวไหล่พรุนด้วยรอยหนามย้อน เขาหัวเราะหอบ โคตรเจ็บเลยว่ะฮันนักคุยยังมีดลงพื้นเบาๆยืนยันเข่าตัวเองให้หยุดสั่น เกือบได้เปิดปากฉันแทนปากมันซะแล้วนี่ ริกพยักหน้าให้ผม สัญญาณแกแม่นมาก ผมไม่ตอบทันที ลมหายใจยังคงไล่ไม่ทันจังหวะหัวใจ มือไม้ยังสั่นจากความจริงที่ยอมรับช้าๆ พวกเราเกือบตายทุกคน ไอ้บ้านี่มันโหดสัตว์เลย ผมพูดสุดท้าย และนั่นคือศพที่ผมไม่อยากเห็นในฝัน พวกเรารัดตัวมันด้วยสายคาดไทเทเนียม ติดซองเก็บชิ้นเนื้อสำหรับห้องแลบ คือพวกเราเชื่อว่าดรมิล่าน่าจะดีใจเหมือนเด็กได้ของเล่นชิ้นใหม่ ถ้าเรากลับไปให้เธอฮันน่าปลดโผล่ให้หายเป็นระยะเพื่อสอบแนมรอบวง ริกคุมทิศทางลมการกินเลือดที่จะเรียกตัวอื่นมา เรนหดล่างกลายเป็นคนแล้วตอนนี้ เขาจักกระดูกเสียงดังกรอบแกรบมันฟังดูน่าขนลุก แต่ก่อนที่จะเคลื่อนย้ายทุกอย่าง ผมไปยืนที่ปากทาง ปากที่แต่งเป็นชิ้นๆของมัน วงเขี้ยวซอส2-3 ชั้นนั่น มันส่งแสงสะท้อนแดงจากแสงแฟลร์เหมือนกงจักรที่ถูกหยุดด้วยแรงที่มากเกินพอดี ผมยกนิ้วแตะอากาศเหนือมันไม่กล้าแตะจริง แล้วก็ปล่อยลมหายใจที่ค้างไว้ตั้งแต่ภาพแรกเล่นในหัว สรุปภารกิจจับตายสำเร็จ สิ่งที่ต้องจ่ายเลือดเหงื่อแล้วก็โชค ระหว่างแบกซากผ่านหมอกออกจากป่า ผมก็คิดอย่างเรื่องเดียว คืนนี้เราชนะเพราะเราเห็นทางรอดครึ่งจังหวะก่อนมัน แต่พรุ่งนี้ล่ะ ถ้าของที่มาเยือนจากที่ไกลกว่านี้ ฉลาดกว่านี้อีกนิดนึงครึ่งจังหวะของผมจะมากพอหรือเปล่า ผมไม่ค่อยชอบคำตอบที่ผุดขึ้นมาเลย ก็เลยทำในสิ่งที่ผมถนัด วางเดิมพัน ก่อนที่จะเห็นมัน1 จังหวะ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม เรื่องนี้ถ้าชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ หรือ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้ฝันดีครับ